ริงๆผมจะบอกว่าพูดเก่งไม่ค่อยชินกับตอนเช้านะฮะแล้วก็เย็นแล้วไม่เช้าแล้วนี่เช้ามากเลยสำหรับผมนะฮะปกติเราเจอกันตอนดึกๆนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าจะมืดๆนะฮะดีเลยแต่ว่าวันนี้เช้ามากไม่รู้ว่าทำตัวไงนะฮะแล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับที่มาเจอกันนะครับเยี่ยมเลยโอเคเพลงนี้ครับผมขอมอบให้กับคนที่ชอบตื่นมาตอนดึกๆนะครับแต่จะแนะนำว่าอย่าพยายามตื่นมาตอนดึกบ่อยครับเพราะเราจะหิวฮะแล้วเราก็จะกินไปเรื่อยพอเรากินไปเรื่อยเราก็จะอ้วนแล้วพอเราอ้วนเราก็จะคิดถึงคนคนหนึ่งเสมอครับคิดถึงตอนที่เขาอยู่กินมาม่ากับเราตอนดึกคิดถึงตอนที่เราเปิดหนังดูตอนดึกนะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเป็นโมเมนต์ที่ดีที่สุดนะฮะตอนดึกผมเลยอยากบอกน้องๆนะครับชุดนักเรียนเยอะมากวันนี้ว่าอย่านอนดึกครับผมเพลงนี้ชื่อเพลงว่าตีสี่ฮะลองฟังดูทุกคนครับผมขอนั่งดีกว่าฮะยืนไปดีแล้วตื่นขึ้นมาจากฝันดีๆในตอนตีสี่ทั้งที่ไม่ได้คิดเรื่องอะไรบอกกับตัวเองว่านี้พยายามจะหลับตาแต่ก็ทำไม่ได้สักทีไม่รู้ทำไมอยากจะไม่เพียงแค่สงสัยเป็นอะไรที่ฉันเองพยายามนอนหลับตาฝันฉันฝันถึงเธอหลับตาลงทุกทียังเธอในนี้ไม่ว่าใครได้อยากจะนอนหลับตาอย่างนี้เรื่อยไปยังฝันฉันฝันถึงเธอหลับตาลงทุกทียังเธอในนี้ไม่ว่าใครได้อยากจะนอนหลับตาอย่างนี้เรื่อยไปค่ำคืนที่แสนเหน็บหนาวที่เธอกอดเขาไว้เป็นราตรีเดียวกับฉันที่ยังฝันว่าเธอกอดฉันทุกคืนตรงนี้แค่ได้เห็นเธอกับเขามันก็เจ็บแค่ไหนยังต้องทนทรมานยังต้องฝันถึงเธอยังกอดฉันในตรงนี้นอนหลับตาฝันฉันฝันถึงเธอหลับตาลงทุกทียังเธอในนี้ไม่ว่าใครได้อยากจะนอนหลับตาอย่างนี้เรื่อยไปยังฝันฉันฝันถึงเธอหลับตาลงทุกทียังเธอในนี้ไม่ว่าใครได้อยากจะนอนหลับตาอย่างนี้เรื่อยไปขอฟังเสียงทุกคนดังๆครั้งหนึ่งครับผมอยู่ตรงนี้เป็นยังไงนะฉันนอนหลับตาฝันฉันถึงเธอนอนฉันนอนหลับตาอ้าวจบแล้ว